Okay, hook. สนุกโยน Da, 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 da. Sing Music Talk. สวัสดีครับผมบานาน่าโบ๊ทนะครับเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับศิลปินหลายท่านนะครับเริ่มต้นจากไบโอนี่นะดาวินต้าครับไอซ์รันยูพี่เบิร์ดพี่ฮาร์ดเนาะแล้วก็อีกหลายคนครับสำหรับเพลงที่ทำให้ทุกคนรู้จักบานาน่าโบ๊ทในฐานะศิลปินนะครับก็จะเป็นเพลงชื่อเพลงโหงหาครับเพลงนี้16 ถึง 17 ปีมาแล้วเนาะแต่ก็ยังเห็นบางคลื่นที่เป็นคลื่นที่เปิดเพลงเพราะก็ยังเปิดอยู่นะฮะก็จริงๆแล้วไม่อยากจะบอกว่าขอบคุณมากสำหรับการที่ศิลปินเล็กๆค่ายอินดี้คนหนึ่งได้รับความยอมรับขนาดนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากสำหรับนักแต่งเพลงคนหนึ่งครับ Okay, hook. สนุกโยน Da, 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 da. Sing Music Talk.